ต้นฝ้าย Family Channel ครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ตลาดสดพื้นบ้านตะพงนะครับเพื่อจะไปหาซื้อวัตถุดิบในการทำน้ำพริกกะปิและผักสดที่จะมารับประทานกับน้ำพริกกะปิครับไปเราไปกันดีกว่าตอนนี้ก็จะเก็บพวกพริกมะเขือที่ผมปลูกไว้ที่บ้านนะครับเป็นวัตถุดิบที่ไม่ต้องซื้อครับว้าวครับพริกครับพริกเม็ดใหญ่และยาวแล้วก็เอาไปทำน้ำพริกกะปิได้ครับไปเรามาดูมะเขือครับพอได้อะไรเก็บครับกินเองครับปลอดสารเคมีใช้หลักในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับพอเพียงครับมาแล้วค่ะคนทำน้ำพริกกะปินะคะวันนี้พ่อต้นอยากกินน้ำพริกกะปิแล้วเป็นวันหยุดด้วยค่ะก็เลยเตรียมอุปกรณ์การทำน้ำพริกไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะเริ่มจากวัตถุดิบตัวแรกนะคะก็คือกะปินะคะกะปิของจังหวัดระยองหอมมากค่ะต่อไปก็คือกระเทียมนะคะอันนี้เราจะใช้ไม่มากนะคะเพราะว่าใช้มากแล้วมันจะเผ็ดฉุนนะคะแล้วก็พริกค่ะอันนี้เป็นพริกจากสวนเลยนะคะเขาต้นไปเก็บมาเมื่อเช้ามะนาวนะคะมะนาวเสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำปลาค่ะน้ำปลาแล้วก็จะมีเพิ่มรสชาติหวานด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะเรามาดูกันนะคะอันดับแรกเลยคือเราจะใส่วัตถุดิบ3 อย่างลงไปในโขลกก็ได้แก่กะปิพริกแล้วก็กระเทียมนะคะ
เมนูแค่นี้นะคะสำหรับครอบครัวเราก็เพียงพอแล้วค่ะมื้อเช้าเราก็รับทานกันได้ทั้งครอบครัว แล้วเจอกันใหม่ครับ